จุดเริ่มต้นของความฝันในห้องเรียนเล็กๆความฝันยิ่งใหญ่กำลังเริ่มต้นครูกับกล่องอุปกรณ์วันนี้ไฟฟ้าจะไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปไฟฟ้าและอิเล็กตรอนไฟฟ้าคือการเดินทางของอิเล็กตรอนที่มองไม่เห็นวงจรไฟฟ้าเส้นแรกเมื่อวงจรครบแสงแรกก็ปรากฏขึ้นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์คือการควบคุมพลังงานอย่างชาญฉลาดไฟฟ้ากับชีวิตพลังงานที่พอดีทำให้ทุกอย่างทำงานได้ดีซ่อมไฟฉายที่บ้านความรู้เล็กๆเปลี่ยนของเสียให้กลับมามีค่าโลกของแผงวงจรเล็กๆคือสมองของเทคโนโลยีสร้างโคมไฟเมื่อความรู้กลายเป็นความสร้างสรรค์นำเสนอผลงานความพยายามเปล่งประกายได้เสมอแสงแห่งอนาคตแสงนี้จะนำทางอนาคตของเขา